It feels good to know you want me back. You took me for granted. Now I got the upper hand. Tables have turned. I am not the same girl. I hope that you think of me. See my face and strangers in the street. Every time you drink tequila, you see pictures. สวัสดีครับเรานักแสดงจากไอฉีออริจินอลเดอะโลเนเวอร์เซสฉากนั้นยังเป็นเธอสวัสดีครับผมจาวัชระครับในเรื่องผมรับบทเป็นเซนครับสวัสดีครับผมเต้วิรพัฒน์ครับในเรื่องรับบทเป็นไอซ์ครับสวัสดีครับผมบนนันทวัฒน์ครับในเรื่องรับบทเป็นพี่วอร์มครับสวัสดีค่ะนิกิต้าค่ะในเรื่องรับบทเป็นซีค่ะสวัสดีค่ะจ้าจ๋าจุฑารัตน์ค่ะรับบทเป็นลานีค่ะสวัสดีครับโดมอนกลิ่นมงคลครับรับบทเป็นมัดครับสวัสดีครับป้าตอมครับรับบทเป็นบุ๊คครับจริงๆช่วงนี้ก็ผมเพิ่งเลยมิดเทอมมาครับใช่ก็เลยจะแบบว่าหนักหน่วงนิดนึงต้องทำคือผมเรียนเกี่ยวกับการแสดงครับก็ต้องแบบว่าทำละครส่งทำโชว์ส่งอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องใช้เวลากับมันนิดนึงแต่ว่าก็จะมีงานแซมๆเข้ามาครับก็พยายามแฮนเดิลมันให้ได้ทุกอย่างของจ๋าก็พอๆกับพี่บัวนั้นเลยเพราะว่าเรียนอยู่จุฬาเหมือนกันอะไรอย่างนี้แล้วก็เพิ่งผ่านมิดเทอมมาเหมือนกันก็ค่อนข้างที่จะลากเลือดอยู่ แต่ว่าก็สู้ค่ะของผมก็หลังจากที่เราถ่ายทำจบแล้วเนาะปิดกล้องก็น่าจะเป็นช่วงที่เราน่าเตรียมตัวในการทำโปรโมทครับก็น่าจะเป็นดูเรื่องการเขาเรียกว่าการไปโปรโมทมาร์เก็ตติ้งต่างๆแล้วก็เรื่องการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปเรียนเสริมก็ไปวิ่งด้วยไปวิ่งด้วยกันรักษาสุขภาพเหมือนเดิมของผมก็เตรียมตัวโปรโมทเหมือนกันครับช่วงนี้ก็มีการแบบว่าไปรายการต่างๆหรือว่าแบบไปงานประกาศรางวัลอย่างที่โบนัสบอกอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเตรียมตัวโปรโมทครับคือตอนนี้ก็รอดูเรื่องนี้อย่างเดียวเลยครับของผมช่วงนี้ก็จะเป็นก็เหมือนของพี่จาของพี่เต้เลยครับก็เป็นการเตรียมตัวโปรโมทครับก็มีเข้าฟิตเนสบ่อยมากขึ้นครับก็เตรียมตัวโปรโมทเหมือนทุกๆคนค่ะแต่ก็หลังจากปิดกล้องไปก็ใช้เวลาพักผ่อนเยอะขึ้นค่ะเพราะว่าหลัง 3-4 เดือนที่ผ่านมาก็ค่อนข้างหนักหน่วงสำหรับทุกๆคนใช่ก็รู้สึกแก่ขึ้นครับพอมาเจอน้องที่ผมรู้สึกว่าในเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าแบบว่าดูแบบว่าเราเหมือนตกเทรนอะไรไปหลายอย่างเหมือนกันหมายถึงว่าบางอย่างผมรู้สึกว่าไม่ได้แบบว่าไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไรกับมันแต่น้องรู้สึกว่าตื่นเต้นอะไรเงี้ยน้องๆก็มาเติมแบบความตื่นเต้นให้กับผมอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเปลี่ยนไปเพราะว่าโตขึ้นนะครับแบบว่ามุมมองในการมองมันค่อนข้างที่จะต่างจากตอนที่เราแบบว่าที่เราเริ่มเล่นเรื่องแรกๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นมุมมองที่แบบต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยจริงๆก็มาเจอน้องๆเนี่ยน้องๆบางอย่างก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยความตื่นเต้นของเรามันกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเปลี่ยนไปนะในแง่ในหลายๆแง่เลยในแง่ทั้งแบบว่าทัศนคติในตอนเด็กด้วยแล้วพอในตอนโตด้วยแล้วก็ความตื่นเต้นของว่าความขี้อายอะไรเงี้ยในตอนเด็กมันจะค่อนข้างที่จะเยอะมากแล้วก็แบบว่าไม่ค่อยที่จะแบบว่ากล้าแสดงออกหรือกลัวถูกกลัวผิดครับแต่มาถึงจุดนี้มันรู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะแบบปรับตัวกับตรงนั้นได้แล้วก็รู้สึกนิ่งขึ้นมากครับผมก็รู้สึกคล้ายกับเขาเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อก่อนตอนผมที่เด็กกว่านี้เวลาไปทำงานผมจะรู้สึกถึงความแบบว่าสนุกอย่างเดียวแต่เหมือนแบบว่าพอโตขึ้นอ่ะมันมีความแบบตั้งใจแล้วก็รู้สึกว่าเรามาทำงานมากขึ้นครับแบบว่าอาจจะแบบ mindset อาจจะเปลี่ยนไปกับตอนเป็นเด็กตอนนั้นเหมือนกันครับผมรู้สึกว่าก็เขาเรียกว่าอะไรครับก็มีการปรับตัวเองในหลายแบบมากครับในหลายมุมมากไม่ว่าจะเป็นการปรับเขาเรียกครับปรับภายนอกแล้วก็ปรับการทำการบ้านภายในอะไรเงี้ยครับตั้งใจกับทุกสเต็ปมากขึ้นอะไรเงี้ยใช่ครับแบบเวลาไปฟิตเนสก็จะแบบว่าไม่ได้โอเคเราปกติผมจะแบบไม่ถึงขั้นเหนื่อยแล้วผมกลับแล้วอะไรเงี้ยแต่นี้ก็เหมือนแบบว่าเต็มที่กับมันมากขึ้นใช่ครับรู้สึกเปลี่ยนอยู่ครับเพราะว่าผมชอบดูคลิป TikTok ที่คนแท็กมากเขาชอบเอาตัวเองเอาผมในเรื่องก่อนๆมาเปรียบเทียบเลยครับก็รู้สึกก็เปลี่ยนอยู่จริงๆแล้วผมก็เข้าวงการมาตั้งแต่ม.4 ม.5 แล้วนะก็จริงๆแล้วความตื่นเต้นที่พี่ๆเขาเล่าให้ฟังก็ยังมีอยู่แต่ว่ามันยิ่งตื่นเต้นมาอีกเพราะว่าเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกๆของผมด้วยหลังจากเจลบอยแต่ในส่วนของเจลบอยเนี่ยก็คือไม่ได้มีคู่ที่จริงจังมากแล้วก็พยายามแบบท
ทำกันบ้านทุกอย่างอุดรอยรั่วที่จะทำให้แบบว่าเรามีการแสดงที่ไม่ดีอะไรเงี้ยครับให้ได้มากที่สุดเพราะว่าผมแบบค่อนข้างที่จะนับถืองานที่มันเต็มไปด้วยความตั้งใจมากๆด้วยแล้วผมก็อยากให้งานนี้มันออกมาแบบเต็มไปด้วยความตั้งใจของพวกเราทุกคนครับจริงๆผมเพิ่งนั่งนึกตัวเองกลับไปเมื่อตอนนั้นนะครับผมรู้สึกว่าผมมาไกลพอสมควรจากวันนั้น แต่ว่าก็จะเป็นการที่แบบว่าเราค่อยๆก้าวเดินทางมาทีละก้าวทีละก้าวอย่างแบบที่มันมีเวลาเป็นสเต็ปของมันใช่ครับแล้วผมก็รู้สึกว่าการที่แบบว่าผมตัดสินใจก้าวเข้ามาในวงการ Y Series เนี่ยก็เป็นเวลาที่ถูกต้องมากๆแล้วผมก็มีความสุขมากๆด้วยแล้วมันเกิดขึ้นในทัมมิ่งที่เรารู้สึกว่าเราพร้อมแล้วเรามีความสามารถมีศักยภาพพร้อมแล้วที่เราจะไปพัฒนาต่อได้ในวงการนี้ทำให้แบบเราต่อยอดขึ้นไปได้ไกลกว่าเดิมอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าโอเคมันเป็นทัมมิ่งที่ถูกต้องแล้วแหละเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมยังรู้สึกว่าเรายังอาจจะต้องเรียนรู้มากกว่านี้ คือจริงๆซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่เล่นเป็นบทเมนเลย แต่ว่าก่อนหน้านี้มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกเลยที่แบบเรามาอยู่หน้ากล้อง เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีภาพยนตร์ที่ถ่ายไว้ตั้งแต่ตอน18 19ค่ะ ใช่แล้วก็เรื่องนั้นก็เล่นกระจ๋าด้วยใช่ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นทุกๆครั้งที่ได้อยู่หน้ากล้อง ทุกๆครั้งที่เราได้ถ่ายทอดตัวละครออกมา แล้วก็ประหม่าอยู่ด้วยค่ะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำออกมามันจะทำออกมาได้ดีมากไหมคือหนูไม่ได้เติบโตมากับเฟรมกับแสงกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะค่อนข้างใช้ชีวิตด้วยความสุดโต่งพอความคิดความอ่านทุกอย่างจะค่อนข้างหลุดโลกหน่อย ใช้ชีวิตวัยรุ่นแบบค่อนข้างสุดขั้วใช่ค่ะพอมาอยู่ตรงนี้เราก็อาจจะต้อง drop ความซ่าของเราลงหน่อยใช่เวลาจะพูดอะไรจะทำอะไรก็ต้องคิดต้องอะไรระวังนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะใช่ หนูก็รู้สึกภูมิใจกับการที่ได้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้มากค่ะเพราะว่ามันเป็นไอชีอีออริจินอลเนาะเรารู้สึกว่าโปรดักชันในครั้งนี้มันแบบเป็นอะไรที่น่ามาเล่นมากๆเราได้รับโอกาสครั้งนี้มาแล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูก็ทำให้เต็มที่ที่สุดหนังเรื่องแรกที่หนูเล่นก็เล่นพร้อมๆกับพี่ต้าหนูก็คิดว่าหนูก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆค่ะแต่ว่า mindset หนูก็ยังเหมือนเดิมอยู่เพราะว่าหนูเป็นคนที่เต็มที่กับการทำงานอยู่แล้วหนูมี mindset ที่ว่าแบบทุกครั้งที่หนูมาทำงานหนูก็ต้องเต็มที่กับวันนั้นไม่ว่าวันนั้นเราจะรู้สึกอะไรเพราะว่าบางทีการเป็นนักแสดงค่ะเราอาจจะมีมูดที่ไม่ดีบ้างในบางอารมณ์แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องฮึบตัวเองมาทำงานให้ได้ค่ะหนูก็จะทำแบบนั้นต่อไปเรื่อยๆใช่อาจจะมีเป้าหมายในอนาคตที่ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นค่ะเพราะว่าอย่างการได้รับโอกาสครั้งนี้มันก็เป็นเหมือนการได้ก้าวขึ้นอีกหนึ่งสเต็ปแล้วที่ทำให้หนูรู้สึกว่าเรามีช่องทางต่างๆมากขึ้นให้แบบทุกคนได้เห็นเรามากขึ้นค่ะผมนี่ก็เป็นเรื่องแรกเลยครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีเลยผมคือพยายามแบบปรับตัวให้แบบว่ายังไงอะครับแบบว่าทั้งความพยายามความกระตือรือร้นหรืออะไรเงี้ยที่แบบว่าเรายังไม่ก่อนหน้านั้นแล้วพอได้มาเข้าวงการได้มาเริ่มแสดงซีรีส์ก็พยายามปรับตัวมากขึ้นทำการบ้านแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดนะครับให้เหมาะสมประมาณว่าแบบเรามาขนาดนี้แล้วนะเราเริ่มแล้วนะเราต้องแบบเอาบ้างแล้วนะจริงจังแล้วนะแบบเนี้ยครับบอกตัวเองบ่อยๆครับแบบรู้สึกว่าผมรู้สึกว่ายากครับเพราะว่าทั้งกังวลแล้วก็ตื่นเต้นด้วยครับแบบว่ามีอะไรใหม่ๆหลายๆอย่างเลยที่จะไม่เคยเจอก็ต้องเจอหลายๆอย่างแล้วก็ต้องแบบพยายามเรียนรู้ว่าโอเคเราพลาดตรงนี้เราต้องพยายามตรงนี้แก้ตรงนี้นะอะไรแบบนี้ครับก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เล่นเรื่องนี้แล้วก็ต้องขอบคุณแบบผู้ใหญ่ที่แบบเห็นศักยภาพเราแล้วก็ผมรู้สึกว่าตัวเองก็พยายามทำตัวให้เหมาะกับตำแหน่งที่ได้รับหมายถึงว่าที่หน้าที่ที่ได้รับในงานเนี้ยครับก็พยายามทำตัวให้มันดีขึ้นพัฒนาตัวเองมากขึ้นเลยไม่ว่าจะเรื่องการแสดงเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องการแบบทุกอย่างเลยในชีวิตนะครับสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับผมผมว่ามันไม่ได้ยากครับหมายถึงว่าเป็นผมไม่ได้ค่อยคิดว่าสิ่งนี้ยากเพราะว่าถ้าผมคิดว่าสิ่งนี้ยากผมจะไม่ค่อยอยากกล้าทำผมจะคิดว่ามันท้าทายมันทำได้ดีวะแบบคนอื่นทำได้เราก็ทำได้อะไรเงี้ยครับก็เลยแบบไม่ค่อยคิดว่าสิ่งไหนมันจะยากเกินไปสำหรับตัวเราแต่ว่ากังวลมากผมเป็นคนคิดมากครับแต่ว่าไม่รู้ว่าผมก็แค่บูตตัวเองแล้วบอกตัวเองว่าแบบทุกคนมันต้องแบบสู้อ่ะต้องแบบต้องเข้าเผชิญหน้าหมายถึงว่าคนเรามันจะแบบอยู่นิ่งหรือว่าถอยหลังไม่ได้ต้องเผชิญหน้าอย่างเดียวผมรู้สึกว่าต้องทำไม่ได้
ตอนแรกก็ยังไม่ได้รู้เรื่องมากว่าซีรีส์เรื่องนี้จะ เรื่องราวเป็นยังไง เรื่องราวจะเป็นยังไง แต่ว่าก็มีคำว่าแบบฉากนี้ยังเป็นเธออ ม เราก็เลยแบบว่า ฉากนี้ ตื่นเต้นว่าแบบเอ้ยฉากนี้ยังเป็นเธอแปลว่า มันจะต้องเกี่ยวกับภาพยนตร์หรือว่าอะไรไหมที่มันเป็นคำว่าฉากเลยอย่างเงี้ย ครับ ตอนแรกที่ได้ยิน ก็ฉากนั้นยังเป็นเธอจริงๆครับเพราะว่าพอเราได้รับรู้เรื่องแบบละเอียดแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะต่อเรื่องราวไปกับชื่อซีรีส์ของเราเหมือนกันครับก็ยังไงต้องฝากทุกคนติดตามดูครับและที่แน่ๆคือมันมีเขาเรียกว่าภาพยนตร์ซ้อนในซีรีส์อีกทีหนึงแน่นอนครับ จริงๆแล้วตัวเส้นเรื่องของเรื่องเนี้ยมันจะเป็นถูกดำเนินโดยตัวละครที่ชื่อไอซ์ครับซึ่งไอซ์เนี่ยเขาจะแบบว่าเขาเรียกไงมีชีวิตมีการดำเนินของชีวิตที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบขนาดนั้น แบบมีอุปสรรคมากมายคนที่เป็นส่วนสำคัญในแต่ละเส้นเรื่องของชีวิตไอซ์เนี่ยก็คือเซนครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเซนกับไอซ์ก็จะแบบว่ามีความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็ปัจจุบันความสัมพันธ์ที่ไม่ดีอะไรเงี้ยครับซึ่งตัวซีรีส์เนี่ยก็จะมีการเล่าว่าเพราะอะไรถึงทำให้ความสัมพันธ์เขาอยู่ดีจากที่ดีกลายเป็นไม่ดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยจะลงเอยกลับมาเป็นแบบความสัมพันธ์เขาจะดีขึ้นได้ไหมในตอนสุดท้ายเลยครับก็อยากให้ทุกคนแบบว่ารอติดตามกันครับ ใช่ครับแล้วก็จะมีเส้นเรื่องเสริมของซีรีส์เส้นเรื่องเสริมของตัวละครคู่อื่นๆด้วยที่แบบว่ามาพัวพันกับเส้นเรื่องหลักของตัวละครหลัก แล้วก็เป็นตัวแปรที่แบบว่ามาทำให้ความสัมพันธ์นี้จะไปในด้านที่ดีหรือไม่ดี ในเรื่องผมรับบทเป็นเซนครับก็ตัวละครเซนเป็นตัวละครที่มีความเป็นผู้นำครับมีความเป็นเงียบๆคืออย่างที่บอกว่าเต้บอกว่าเขาจะมีความสัมพันธ์ที่ดีในช่วงแรกซึ่งเขาก็จริงๆเซนเนี่ยก็คือมีเต้มีไอเป็นรักแรกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ด้วยตัวแปรต่างๆไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามทำให้เราต้องแยกออกจากกันนะครับแล้วต้องกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งด้วยความสัมพันธ์แบบนี้มันเหมือนว่าความรู้สึกนั้นมันยังคงอยู่แต่เราสามารถทำอะไรมากไม่ได้ด้วยบทบาทที่เราได้รับฐานะในครอบครัวด้วยอะไรเงี้ยครับทำให้เซนเนี่ยเขาเป็นคนที่ต้องเก็บทุกอย่างไว้ในใจเราต้องทำความเข้าใจในแง่ของตัวละครที่ค่อนข้างที่จะลึกพอสมควรครับว่าทำไมเขาถึงความรู้สึกแบบอย่างฉากเนี้ยทำไมถึงรู้สึกอย่างนี้คือมันไม่ใช่แค่เรารู้ได้หรอกเรารู้ว่าแบบเฮ้ยทำไมเขาถึงรู้สึกอย่างนี้แต่มันกลายเป็นว่าเราต้องไปดูพื้นฐานในครอบครัวเขาว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างอะไรอย่างนี้ถึงจะรู้สึกว่าเฮ้ยเซนเนี่ยมันรู้สึกอย่างนี้นะมันถึงแบบแสดงออกแบบนี้ผมว่ามันยากตรงที่เราต้องเข้าใจตัวละครแบบต้องเข้าใจเลยครับต้องเข้าใจเป็นตัวละครแบบลึกซึ้งเราต้องคุยกับผู้กำกับว่าเราภาพที่ผู้กำกับเขามองเป็นยังไงภาพที่เขาต้องการที่จะใช้เป็นยังไงแล้วภาพที่เรารู้สึกกับภาพที่เขาเห็นเนี่ยมันตรงกันหรือเปล่าถ้าเกิดมันไม่ตรงเราต้องถามเราก็ต้องคุยกับเขาว่าไอ้ภาพที่มันออกมาเนี่ยแบบว่ามันเหตุผลมันคืออะไรแล้วค่อยๆปรับครับ ผมรับบทเป็นไอซ์นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่บอกไปตอนเมื่อกี้คือไอซ์ค่อนข้างที่จะดำเนินชีวิตด้วยการผ่านอุปสรรคมาเยอะใช่ไหมครับเลยทำให้ตัวละครไอซ์เขาค่อนข้างที่จะแบบมีภูมิต้านทานกับโลกระดับหนึ่งเขาเลยแบบว่าเวลาเจอผู้คนเนี่ยเขาจะแสดงออกมาด้วยความแบบว่าแข็งกร้าวแล้วก็เข้มแข็งเหมือนแบบว่าเป็นคนที่แบบไม่กลัวอะไรเลย พร้อมจะชนกับทุกอย่างอะไรอย่างเลยครับแต่จริงๆแล้วลึกๆเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบมีความอ่อนโยนแล้วก็มีความเซนซิทีฟภายในแต่เขาแสดงออกมาไม่ได้ก็เท่านั้นเองครับผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะสลับกับผมเลยเพราะว่าผมเองเป็นคนที่ข้างนอกอาจจะแบบเหมือนอ่อนโยนแต่ว่าข้างในอาจจะมีความแข็งนิดนึงตอนแรกผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะแบบยากสำหรับผมในการที่จะแบบทำการบ้านกับตัวละครนี้เพราะว่าเบื้องหลังพวกอุปสรรคต่างๆที่เขาเจอค่อนข้างที่จะไกลตัวผมมากใช่ครับเลยทำให้รู้สึกว่าแบบพออยู่กับเขาไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราได้เห็นอีกด้านหนึ่งของโลกหรือว่าอีกด้านหนึ่งของตัวละครที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะได้สัมผัสมาก่อนเลยครับก็รู้สึกว่าเป็นความรู้สึกที่ท้าทายแล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้มารับบทไอครั้งนี้ครับเพราะว่ามันทำให้ผมแบบว่ามี mindset บางอย่างที่ดีกับตัวเองเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยผมรับบทเป็นพี่วอร์มครับพี่วอร์มเนี่ยเป็นหนุ่มฮอตประจำมหาลัยใช่แล้วก็แบบว่าเป็นศิลปินด้วยเป็นดาวในเรื่องครับเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างมีชื่อเสียงแล้วก็ตัวละครนะครับเขามีหน้าตาที่หล่อแล้วก็มีคนมาชอบเยอะใช่ครับผมในความฝันของพี่วอร์มเนี่ยเขาฝันไว้ไกลครับเขาอยากที่จะเป็นศิลปินเป็นดารามีชื่อเสียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้รู้วิธีที่ถูกต้องสักเท่าไหร่ว่าการที่เราจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยมันต้องใช้วิธีการแบบไหนใช้ความพยายามแบบไหนเขาเลยอาจจะแบบว่ามีการหลงผิดหลงถูกบ้างอะไรแบบนี้ครับเพราะว่าการตัดสินใจหลายๆอย่างของวอร์มเขาแบบว่าเขาตัดสินใจพลาดเขาตัดสินใจไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยทำให้แบบว่าส่งผลกระทบตามมาว่าการที่เราตัดสินใจแบบนี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบอะไรกลับมากับชีวิตกับคนรอบข้างบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนแรกๆผมเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะต้องไปในทางไหน เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็มีเวย์เยอะแยะมากมายที่แบบเราจะเล่นพี่วอร์มเป็นแบบไหนดีอะไรเงี้ยครับก็มาหาจุดตรงกลางกับพี่ตีกันกระโจนเลยครับกระโจนลงไปเล่นเลยแบบไม่ได้สนใจแล้วว่าตอนนั้นน่ะผมหล่อไหมไม่ได้สนใจว่าแบบมันจะภาพลักษณ์มันจะดูดีไหมอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราไปห่วงหล่อเราไปห่วงภาพลักษณ์ตรงนั้นน่ะความต้องการที่แบบบทมันจะสื่อสารออกมาทางพี่วอร์มเนี่ยมันจะไม่ออกถึงคนดูครับก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นขอทิ้งโบนัสไปแป๊บนึงแล้วกัน พอดีพี่ต้าไม่ค่อยสบายนิดหน่อยค่ะ ก็เลยไปนั่งพักก่อนค่ะ ก็เดี๋ยวมาพูดส่วนของพี่ซีกับลานีดีกว่า คือหนูรู้สึกว่าซีกับลานีเนี่ยมีความคล้ายๆกับตัวของพวกหนูอยู่แล้วนิสัยค่อนข้างคล้ายกันมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเล่าของพี่ต้าก่อนเนาะที่รับบทเป็นพี่ซีคือพี่ต้าเป็นคนที่แข็งแกร่งแล้วก็เป็นคนที่มีความนิ่งๆอะค่ะเขาจะแบบไม่ได้แสดงความรู้สึกอะไรของเขามากดังนั้นเราก็ต้องสังเกตนิดนึงซึ่งก็ตรงกับพี่ซีมากๆเลยค่ะร้านนี้ก็ประทับใจในความนิ่งของพี่ซีด้วยที่ว่าเวลาเขาทำงานเวลาเขามีความสุขุมเรารู้สึกโอ้โหเห็นครั้งแรกแล้วปิ๊งเลยตอนเขาทำงานค่ะส่วนร้านนี้เนี่ยก็จะเป็นคนที่มีความสดใสแล้วก็เข้ากับคนง่ายค่ะเป็นคนมี energy ค่อนข้างมากค่ะคล้ายตัวเรามากเลยค่ะแต่ว่าแอบรู้สึกว่าตัวของลานีเนี่ยจะมีความเรียบร้อยกว่านิดนึงแล้วก็อาจจะพูดน้อยกว่าตัวจริงหน่อยค่ะของผมนะครับรับบทเป็นมัดครับเขาเป็นเพื่อนที่สนิทของเซนต์เลยครับแล้วก็เป็นเพื่อนของบุ๊กด้วยครับมัดเนี่ยเป็นคนที่เขาไม่ค่อยใช้ความคิดเท่าไหร่ก็เลยคิดน้อยมากๆครับแล้วก็เป็นคนที่ energy ที่สุดๆด้วยครับใช่เขาทำตามที่ตัวเองคิดตลอดเขาไม่เคยไต่ตองก่อนเลยคนที่แบบผงผาแล้วก็พุ่งพรวดไปเลยครับใช่ผมคิดว่าคล้ายโดยส่วนมากเลยนะครับคล้ายแบบส่วนมาก คล้ายแบบมากๆเลยครับแต่ว่ามันไม่เหมือนตัวที่แบบผมอาจจะคิดได้มากกว่ามันมันไม่คิดเลย อ๋ออันนี้คนอื่นบอก บอกเอง ผมบอกเอง ผมรับบทเป็นบุ๊คครับใช่ครับตัวบุ๊คมีความเป็นคนเงียบๆที่แบบเป็นคนที่คิดอะไรแล้วไม่พูดออกมาครับแบบซึ่งเป็นตรงข้ามกับตัวมัดเลยก็คือแบบว่าเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากก็คือแบบแอบมองมัดอยู่ห่างๆก็คือไม่บอกไปกันไปสักทีอะไรเงี้ยครับก็แบบเหมือนกักกันไปกักกันมาอย่างเงี้ยครับแตกต่างจากตัวผมไหมผมรู้สึกว่ามีความคล้ายครับมีความคล้ายกับตัวผมเพราะว่าแต่ว่าตัวผมอาจจะไม่ได้คิดเยอะเท่าตัวบุ๊กก็เลยแบบว่าต้องแล้วก็ตัวบุ๊กเป็นคนที่พูดน้อยต่อยหนักก็คือแบบว่าพูดแต่ละคำออกมาคือแบบเจ็บแทงใจคนอื่นอะไรเงี้ยครับใช่ซึ่งตัวผมมันก็ไม่ได้ถึงขั้นนั้นครับสนุกครับเจอเต้ก็สนุกครับแล้วทุกคนหมายถึงว่าพอเราไปเวิร์กช็อปกันอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่เต้มีทุกคนที่แบบว่าคอยสนับสนุนมันเหมือนมีพวกเรามีทัศนคติที่ดีแล้วก็มี energy ที่แบบว่าสนุกเหมือนกันนะครับมันทำให้เวลาอยู่รวมกันมันจะมีเรื่องสนุกแบบเรื่องขำๆอะไรมันทำให้แบบpositive ข้างในมันดีขึ้นนะครับใช่มันทำงานสนุกขึ้นด้วยครับก็สนุกอย่างที่จาบอกครับแล้วก็รู้สึกว่าการได้มาเจอเพื่อนๆรวมๆกันเนี่ยมันทำให้ความสนุกมันเพิ่มมากขึ้นแล้วก็อย่างที่จาบอกเลยคือมูดโดยรวมของการออกกองอะมันจะทำให้แบบว่าทุกอย่างมันสนุกทำให้เราอยากไปออกกองแล้วสุดท้ายแล้วแบบเวลาเราเครียดจากในซีนอะไรเงี้ยครับแต่พอเราออกมาเราเจอทุกคนอ่ะมันทำให้แบบเราหลุดออกจากตรงนั้นได้ไวมากขึ้นอะไรเงี้ยครับส่วนตัวเรามีการเวิร์กช็อปกันอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็เลยทำให้พวกเราสนิทกันตั้งแต่แบบวันเวิร์กช็อปแรกๆเลยใช่ครับใช่ผมเพราะว่าพวกเราแบบว่าพอแบบเราไปเวิร์กช็อปเสร็จปุ๊บเราก็จะแบบเราไปกินข้าวกันต่อดีไหมแล้วพอเราแบบว่าเริ่มแบบเจอกันบ่อยมากขึ้นพอวันว่างอะไรเงี้ยครับพี่จาก็จะเป็นแกนนำในการนัดว่าเราจะไปทริปที่ไหนดีเราจะไปเที่ยวไปแบบว่าไปผ่อนคลายกันที่ไหนดีอะไรเงี้ยทำให้เราแบบสนิทกันมากขึ้นนะครับแล้วผมรู้สึกว่ามันเลยเป็นแบบมวลเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆในการทำงานพวกเราสนิทกันมากแล้วแบบ energy ในกองก็คือแบบพุ่งสูงปี๊ดจนแบบบางทีทีมงานเริ่มปวดหัว ต้องห้ามกันบ้าง ก็อย่างที่พี่จาพี่เต้วันนั้นบอกไปเลยว่าตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้วครับผมรู้สึกประทับใจมากๆเลยตั้งแต่เวิร์กช็อปเพราะว่าทุกคนแบบเข้าได้ดีมากๆเลยครับว่าทุกคนเปิดใจแล้วก็แบบคุยกันตลอดเลยครับก็ผมใช้คำนี้ดีกว่าครับเหมือนแบบเพิ่งเจอกันแต่ว่าเหมือนเป็นพี่น้องที่แบบขาดกันมานานแล้วแบบเพิ่งมาเจอกันแบบเป็นพี่น้องแท้ๆกันเลยอะรู้สึกว่าแบบทุกคนมีความเป็นห่วงกันครับแบบว่าไม่ว่าจะเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพี่จ๋าพี่เต้พี่โบนัสน้องจ๋าพี่ต้าหรือพี่ม่อนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบมีความเป็นห่วงกันด้วยแบบคนนี้รู้สึกไม่ดีหน้าไม่ดีเฮ้ย
ถามแหละว่าเป็นอะไรหรือเปล่าแบบอะไรอย่างเงี้ยบอกได้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราคนรู้สึกว่าเป็นเซฟโซนที่ดีครับในการทำงานด้วยแล้วก็ในชีวิตประจำวันด้วยครับ ใช่ค่ะ ผมว่าเป็นซีนที่ไปถ่ายที่ต่างจังหวัดครับเป็นซีนริมทะเล เป็นซีนที่ผมแบบต้องโฟกัสมากเพราะว่ามันเป็นซีนที่เราถ้าในแง่ของตัวละครคือไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นซีนที่ตาโบดึกมากดึกมากมันดึกมากเขาเป็นคนดึกมากตาโบเลยเพราะว่าเรายิ่งแบบพอยิ่งดึกมันแบบว่าพอมันล้ามันต้องแบบต้องพยายามโฟกัสกับซีนนั้นเยอะเลยผมว่าซีนนั้นจะเป็นซีนที่รู้สึกว่ายากที่สุดครับผม อย่างของผมจะเป็นซีนที่ตัวละครไอเขามีภาวะไม่ปกติทางอารมณ์อะครับ มันเลยทำให้เขามีการแสดงออกทางร่างกายบางอย่างทำให้แบบว่าหายใจรัวหรือว่าเหมือนแบบเขาจะแบบหายใจถี่จนทำให้ตัวผมเองที่เวลาเขาไปเล่นนะครับ ผมหายใจไม่ทันจนบางทีแบบพอเสร็จแล้วผมก็น่าจะมืดๆอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าซีนนี้จะเป็นซีนที่ใช้พลังงานทั้งกายแล้วก็สมาธิมากที่สุดสำหรับผมอะไรเงี้ยครับ ของผมนะครับผมรู้สึกว่าเป็นซีนที่เป็นซีนที่พี่วอร์มมีความบกพร่องทางสติครับใช่แต่ว่าก็อยากให้เป็นฮินต์เหมือนกันไม่ได้อยากเล่าให้ฟังว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ก็อยากให้เราติดตามชมครับแต่ว่าพอตัวละครมันไม่มีสติแล้วเนี่ยมันไร้สติแล้วซึ่งมันก็จะอยู่เหนือการคอนโทรลแล้วครับซึ่งผมรู้สึกว่าการที่ผมเล่นให้ไปถึงจุดนั้นเนี่ยมันยากมากสำหรับผมก็ถูกส่งให้แบบไปทำกันบ้านไปดูหนังเรื่องอื่นมาไปลองรีเสิร์ชมาว่าการกระทำแบบนี้มันทำให้เรารู้สึกยังไงเรามีอารมณ์ยังไงเรามีความคิดยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นซีนที่ใช้บล็อกกิ้งเยอะมากใช้อารมณ์เยอะมากแล้วก็ถึงเนื้อถึงตัวมากๆ เหนื่อยไหม ใช่ครับ เหนื่อยไหม เหนื่อยมากแบบว่าโหแบบทั้งวันอ่ะทั้งวัน ฉากที่เรารู้สึกว่าแบบอยากจะพูดถึงมี2ฉากค่ะก็คือเป็นฉากเกี่ยวกับเลิฟซีนแล้วก็ฉากดราม่าค่ะเดี๋ยวพูดเกี่ยวกับเลิฟซีนก่อนคือเรารู้สึกว่าอันนี้ขอพูดองค์รวมนะคะว่าเลิฟซีนของแต่ละคนอะคือบรรยากาศมันดีแล้วก็แสงภาพที่เราได้ไปเห็นนะคะไม่ใช่แค่ของคู่เราแต่หนูก็แอบไปมองคู่คนอื่นพี่ๆตอนเขาเล่นกันแล้วก็แบบจิ้นเรารู้สึกว่าพี่ๆแต่ละคนแบบส่งอารมณ์ได้ดีมากมันเป็นเหมือนกับการเปิดใจให้ทุกคนได้แบบทำงานได้สนิทกันมากขึ้นอันนี้คือเป็นฉากที่เรารู้สึกว่าเราได้สนิทกันขึ้นจริงๆเลยแล้วก็ฉากที่2ที่อยากจะพูดก็คือของคู่หนูค่ะเป็นฉากเกี่ยวกับดราม่าแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่แบบดราม่าอย่างเดียวมันจะมีอารมณ์หลายๆความรู้สึกทั้งรักทั้งความรู้สึกเสียใจหรือว่าโกรธมันทำให้การเล่นนะคะมันมีการไต่ระดับขึ้นแล้วก็เปลี่ยนที่จุดใดจุดหนึ่งมันเลยมีหลายอารมณ์ค่ะรู้สึกชอบฉากนี้มากค่ะ ของผมสำหรับตัวผมก็จะเป็นซีนที่มีไดอะล็อกก่อนที่จะเข้าเลิฟซีนนะครับเพราะว่ามันต้องพูดโดยการที่ต้องสื่ออารมณ์แบบว่าให้ถึงด้วยเงี้ยครับแล้วก็มันแบบแล้วก็มีบล็อกกิ้งที่แบบว่ามีหลายคิวให้ที่ต้องโฟกัสอย่างเงี้ยครับมีหลายบล็อกกิ้งแล้วก็ต้องค่อยๆจัดลำดับหรืออะไรเงี้ยครับผมคิดว่ามันชาเลนจ์มากๆครับ ต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นคนพูดเร็วมาก เราเคยเจอปัญหานี้มา แต่ว่าเราแค่ลองแนะนำสิ่งที่เราเคยทำแล้วมันแบบว่าเห็นผลให้เขาเฉยแต่ว่าถ้าเกิดเราแนะนำเขาไปแล้วเขาไม่เห็นผลอันนี้ก็เขาก็ต้องไปหาวิธีของเขาเองอะไรเงี้ยเราก็เลยแนะนำวิธีที่เราเคยเป็นแบบเขามาก่อนคือแบบว่าพูดเร็วพูดแบบใจมันไปก่อนคำพูดอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่าลองวิธีนี้ดูใหม่ ผมรู้สึกว่าท้าทายทุกฉากครับทุกซีนที่เข้าหมายถึงว่าแบบผมเป็นคนที่ตื่นเต้นครับแล้วก็แบบรู้สึกว่ากดดันตัวเองครับแล้วก็แบบอยากทำให้มันเต็มที่ออกมาดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันท้าทายทุกซีนทุกฉากที่เข้าไปในเรื่องนี้อะไรเงี้ยก็อย่างเช่นแบบซีนอารมณ์เนี้ยครับซีนที่อารมณ์แล้วก็มาเข้าเลิฟซีนหรือว่าแบบเลิฟซีนแล้วก็ไปซีนอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันมีความแบบยากนิดหนึ่ง มันจะมีวันหนึ่งที่แบบว่าเป็นเลิฟซีนทั้งวันเลยอะไรแบบนี้ครับเพราะว่าเขาจะไว้หลังๆเพราะว่าแบบว่าเขาอยากให้เราแบบว่าจัดการในซีนแรกๆที่มันอาจจะเป็นความดราม่าความเครียดอะไรที่หลังๆจำได้เลยสักสามคิวสุดท้ายเนี่ยคือรัวด้วยคำว่าเลิฟซีนจริงๆครับเยอะมากทั้งปัจจุบันทั้งอดีตทั้งอนาคตหมด อย่างเวลาเราเข้าฉากเลิฟซีนนะผมรู้สึกว่าคู่เราอ่ะจะค่อนข้างที่จะแบบว่าทำตาม
ตรงตามบรีฟแล้วมันแบบว่าค่อนข้างที่จะผ่านไปได้ไวแล้วผมรู้สึกว่าแบบมันเป็นการเชื่อใจกันและกันอะไรเงี้ยครับมันเลยทำให้เวลาถึงซีนเลิฟซีนนะผมรู้สึกว่าแรกๆผมอาจจะตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าแบบผมจะทำตัวยังไงดีอะไรเงี้ยแต่พอหลังๆพอถ่ายไปกับเขาไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันเกิดความเชื่อใจกันมันเลยรู้สึกว่าแบบการถ่ายเลิฟซีนไม่ใช่เรื่องน่ากลัวสำหรับตัวผมเองอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเรื่องก่อนๆที่ผมเคยผ่านมามันคือแค่จุ๊บเล็กๆอะไรเงี้ยครับแต่รอบนี้ก็ถือว่าเป็นการก้าวกระโดดการเติบโตทางการแสดงใช่ครับก็รู้สึกว่าเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งเลย ก็ถือว่าเป็นซีนที่เป็นครั้งแรกในการแสดงของผมเหมือนกันใช่ก็จริงๆตื่นเต้นมากๆครับแต่ว่าเราก็พยายามตั้งสติแล้วก็บอกตัวเองว่าเราเป็นโปรเฟชชั่นอลเราต้องทำให้ได้ใช่ครับก็ถือว่าออกมาราบรื่นดีครับแล้วก็จริงๆแล้วก็พูดคุยกับพี่เต้เยอะครับว่าแบบว่าโอเคถึงตรงไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นซีนที่ค่อนข้างดูเดือดมากๆจริงๆอยากให้ทุกคนรอติดตามชมเพราะผมก็ลุ้นเหมือนกันอยากดูเหมือนกัน ผมว่าได้เจอเรื่องราวความรักที่เราจะเห็นชีวิตคนจริงๆที่เมื่อเรามีปัญหาบางอย่างที่จะต้องไปทำบางอย่างที่ไม่อยากทำครับเราจะเห็นแบบในมุมมองนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เรื่องราวความรักเนาะของคนสองคนเรื่องครอบครัวที่ผมว่าถ้าเราพูดถึงความรักมันจะพูดจริงๆคนส่วนใหญ่จะพูดว่าคนสองคนเนาะแต่ผมว่าจริงๆมันคือมีตัวแปรไม่ว่าจะเป็นครอบครัวอะไรแบบเพราะส่วนเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราอย่างเงี้ยก็เป็นส่วนอยากให้ทุกคนได้ติดตามในพาร์ทของครอบครัวเหมือนกันครับ ก็ผมก็รู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันมีความเป็นชีวิตของมนุษย์มากๆแบบการตัดสินใจอะไรมันจะมีผลกระทบตามมาเสมอผมรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยพวกแบบคนที่ดูเรื่องนี้จะได้รับบทเรียนจากเรื่องพวกนี้แหละครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามซีรีส์ไอชีออริจินอลครับ The Love Never Said ฉันยังเป็นเธอครับ ทางแอปพลิเคชันอะไรครับ iQIYI ครับแล้วก็ทางเว็บไซต์ iq.com ครับ ใช่ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับพวกเราแบบทุ่มเทกันมากจริง ครับ ๆ